หลังจากที่นาโต้เปิดปฏิบัติการซ้อมรบในพื้นที่ทางตอนเหนือของนอร์เวย์ สวีเดนและฟินแลนด์ไม่ไกลจากชายแดนรัสเซียโดยการฝึกครั้งนี้มีทหารเข้าร่วมมากกว่า 20,000 นายจาก 14 ประเทศสมาชิกนาโต้รวมถึงอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษเนเธอร์แลนด์และสหรัฐการซ้อมรบจะใช้เวลา 12 วันส่วนโปแลนด์ฝึกปฏิบัติการข้ามแม่น้ำวิสจูล่าที่เมืองคอเซนีโวโดยมีทหารประมาณ 4,500 นายและรถถังเกือบ 1,000 คันเข้าร่วมขณะเดียวกันประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสหลังจากออกมาเรียกร้องให้นาโต้ส่งทหารเข้าไปกำราบกองกำลังของมอสโกในยูเครนล่าสุดเขาก็ได้เร่งเร้าบรรดาพันธมิตรของยูเครนอย่าได้ขี้คลาตาขาวในการสนับสนุนประเทศแห่งนี้สู้รบสกัดการรุกรานของรัสเซียความเห็นของมาครงดูเหมือนเป็นการเน้นย้ำคำพูดที่เป็นข้อถกเถียงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารตะวันตกเข้าไปยังยูเครนข้อเสนอดังกล่าวนี้ก่อคลื่นความช็อกไปทั่วยุโรปมาครงกล่าวระหว่างเดินทางเยือนสาธารณรัฐเช็กว่าเรากำลังเข้าใกล้ช่วงเวลาหนึ่งสำหรับยุโรปช่วงเวลาซึ่งเราจำเป็นต้องไม่ขี้ขลาดตาขาวขณะที่รัฐบาลเช็กก็กำลังผลักดันแผนการหนึ่งที่เสนอให้ซื้ออาวุธจากชาตินอกยุโรปป้อนแก่ยูเครนมาครงบอกกับประชาคมชาวฝรั่งเศสในช่วงต้นของการเดินทางเยือนสาธารณรัฐเช็กเป็นเวลา1 วันว่าสงครามหวนคืนสู่พื้นแผ่นดินของเราแล้วแต่บรรดามหาอำนาจปฏิเสธที่จะหยุดภัยคุกคามที่ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันเราจำเป็นต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเราต้องมีความกล้าหาญพันธมิตรส่วนใหญ่ของมาครงบอกว่าพวกเขาจะไม่ส่งทหารเข้าไปยังยูเครนหลังจากที่ผู้นำฝรั่งเศสกล่าวไว้เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ขณะที่บรรดาเจ้าหน้าที่แดนน้ำหอมยืนยันว่ากองกำลังใดๆดังกล่าวอาจถูกส่งไปสนับสนุนปฏิบัติการต่างๆเช่นปลดชนวนระเบิดไม่ใช่เข้าไปสู้รบกับรัสเซียในวันนี้เองมาครงก็ได้พบปะกับปีเตอร์พาวเวลประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็กกับนายกรัฐมนตรีปีเตอร์เฟียลาพร้อมกับกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับนิวเคลียร์อีกด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพาวเวลกล่าวว่าสาธารณรัฐเช็กเป็นสมาชิกทั้ง EU และนาโต้มีประชากร 10.8 ล้านคนสามารถรวบรวมอาวุธจำนวนหนึ่งอย่างเป็นกอบเป็นกำจากนอกทวีปที่ให้ป้อนแก่ยูเครนด้วยการทำงานร่วมกับแคนาดาและเดนมาร์กเวลานี้สาธารณรัฐเช็กมีกระสุน155มิลลิเมตร500,000 นัดและ122มิลลิเมตรอีก300,000 นัดที่เราจะสามารถส่งมอบภายในไม่กี่สัปดาห์เช่นเดียวกับเงินทุนสนับสนุนที่จำเป็นมาครงระบุว่าประเทศของเขาจะเข้าร่วมโครงการที่เริ่มนี้แต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับจำนวนเงินมากน้อยแค่ไหนที่จะมอบแรงสนับสนุนครั้งนี้ขณะที่ประเทศอื่นๆเช่นเนเธอร์แลนด์ได้รับปากว่าจะบริจาคเงิน100 ล้านยูโรด้านดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์นักวิชาการประจำมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้แสดงความเห็นสงครามรัสเซียยูเครนโดยโพสต์ลงใน Facebook หัวข้อข่าวสงครามที่ยูเครนจริงหรือนาโต้จะก่อสงครามกับรัสเซียยูเครนถ้ายูเครนแพ้รัสเซียโดยเนื้อหาระบุว่าลอยด์ ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหาเรื่องรุกรานประเทศอื่นของอเมริกาหรือเพนตากอนบอกว่าถ้ายูเครนพ่ายแพ้สงครามแก่รัสเซียดร.ปฐมพงษ์วงเล็บเอาไว้ว่าตอนนี้ก็พ่ายแพ้แล้วเพราะได้แต่ตั้งรับอย่างเดียวขึ้นกับว่าจะประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เท่านั้นนาโต้จะทำสงครามกับรัสเซียทันทีหากยูเครนพ่ายแพ้รัสเซียรอทำสงครามกับนาโต้จนเหนื่อยแล้วนะเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ก็เช่นกันรัสเซียมีนโยบายที่จะไม่โจมตีประเทศไหนด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อนเพราะพิษสงอาวุธนิวเคลียร์รุนแรงมากรัสเซียจึงยอมที่จะให้ชาติที่เป็นศัตรูโจมตีตนด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อนตนถึงจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้เพื่อแก้แค้นได้ส่วนรัฐบาลอเมริกานั้นถือหลักว่าเพื่อให้ตนเองเป็นฝ่ายได้เปรียบจะต้องโจมตีศัตรูด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อนเมื่อสบโอกาสเหมาะแต่อเมริกาก็ได้แต่พาบริวารข่มขู่รัสเซียด้วยวาจามาตลอดไม่กล้ายิงถล่มรัสเซียด้วยอาวุธนิวเคลียร์ก่อนเสียทีตอนนี้รัสเซียก็ได้เตรียมขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์เอาไว้เพื่อตอบโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอดูว่านาโต้จะกล้าโจมตีรัสเซียก่อนตามที่คุยโตเอาไว้หรือเปล่ารัสเซียพร้อมตอบโต้แล้วในขณะนี้ถ้าก่อนเมษายนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนาโต้ไม่กล้าทำสงครามกับรัสเซียก็น่าจะจบแล้วนาโต้จะกลายเป็นแค่เสือกระดาษเท่านั้นเก่งแต่ลอบกัดอย่างเดียวตอนนี้กองทัพเครือนาโต้กำลังถูกไล่ให้พ้นไปจากประเทศอิรักและซีเรียกำลังถูกกองทัพเยเมนย่ำอยู่ที่ทะเลแดง
กำลังถูกกองทัพรัสเซียยำเละอยู่ที่ยูเครนไม่มีสมรภูมิไหนชนะเลยที่ปาเลสไตน์ก็เช่นกันหลังจากที่วลาดิเมียร์ปูตินให้กลุ่มการเมืองปาเลสไตน์หันมาสามัคคีกันตั้งรัฐบาลใหม่และผนึกกำลังกันจับอาวุธขึ้นต่อสู้กองทัพอิสราเอลก็มีสิทธิ์จะพ่ายแพ้เช่นเดียวกันอเมริกาซึ่งสนับสนุนให้อิสราเอลยิงถล่มปาเลสไตน์ด้วยอาวุธมาตลอดก็จะพ่ายแพ้เช่นเดียวกันสรุปแล้วปีนี้อเมริกามีหวังพ่ายแพ้ยับเยินหลายที่สะสมกับกรรมที่เคยทำมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ